นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันทางการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับตอนสุดท้ายแล้วครับผม My Magic Property ตอนจบวันอาทิตย์ฉันจะมีอะไรให้ฉันดูอีกเนี่ยถ้าเรื่องนี้จบนะครับผมจริงๆพี่แฮมดูไปแล้วรอบนึงนะฮะพอพี่แฮมไปงาน Final EP มาเนาะได้นี่มา Plaster น่ารักมากเลยแล้วก็น้องเสื้อนะครับผมเสื้อ The World มาไม่พูดร่ำพำเพลงนะฮะเดี๋ยวไปดูอีกรอบดีกว่าตอนดูในฮอลเนี่ยเสียงมันกรี๊ดดังมากมันกรี๊ดกันทุกตอนมันก็เลยไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่นะตั้งใจในหัวไว้แล้วจะแซวอะไรตอนไหนบ้างเดี๋ยวค่อยมาดูกันตอน EP 10นะฮะแต่ก่อนอื่นขอบคุณก่อนทาง GMTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยผมกับ My Magic Property ทำนายทายทัพ EP ที่10ครับไปเลยความจริงกำลังจะถูกเปิดเผยไอ้การมึงนี่มันสุดยอดจริงๆว่ะเพื่อนมึงเป็นหลานเจ้าของโรงพยาบาลนะเว้ยทำไมลุงมึงไม่เลือกมึงวะไอ้เหี้ยนะมึงทำแบบนี้ทำไมวะมึงทำไมไม่เห็นไรคนชื่อการเฮ้ยตามไปแล้วการอย่างจบหมดแล้วนะครับอินจะอยู่ข้างๆพี่ดาบเองไม่ไปไหนแล้วนะอยู่ข้างๆพี่ทับถ้ามีใครมาบอกผมว่าโชคชะตาจะพาใครคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตผมและเปลี่ยนทุกความเชื่อผมไปตลอดกาลเป็นเมื่อก่อนผมคงด่ากลับแน่ๆแต่ตอนนี้ผมเชื่อหมดใจเลยไม่เชื่อได้ไงล่ะไม่ใช่โชคชะตาจะได้เจอกันไหมถูกปะน่ารักนุ่มฟูมากเลยอ่ะข่าวดีเขาประกาศแฟนคอนเลยนะฮะจิมมี่ซีแฟนคอนนะMorning พี่ดาบลุกได้แล้วครับวันนี้พี่มีประชุมเช้าโอ้ยแก้มมันนิ่มไหมอะเป็นไรครับนอนในเช้าเลยไม่เหงาอ่ะเหงางั้นรอแป๊บนะพี่ดาบทำอะไรอ่ะเขียนใบลาออก
เหตุผลว่าแฟนเหงา โอ้ย มันจะจีบทุกวันเลยเนาะมันจะหยอดทุก เล่ วัน นเอาแต่พอดีเถอะคุณหมอ โอ้ย อ๋อเหรอ อืม เอาแต่พอดีเถอะคุณหมออย่าข้างรักให้มันมาก ในโลกนี้มีเรื่องที่พิสูจน์ได้ด้วยหลักฐาน แต่มีอีกหลายเรื่องที่เราไม่ต้องหาหลักฐานอะไรเลย เพราะเราไม่ต้องการมัน พอมันเกิดขึ้นตรงหน้า เราจะตัดสินใจได้ทันทีด้วยหัวใจ ตัวตัวเล็กอะโอ้ยอ่ะ The World นะครับผมมาสุดท้ายแปลว่าสมบูรณ์บริบูรณ์ พี่ทับ มาหา แล้ววัน แฟ นี้ น จะอยู่บ้านไง มาหาแฟน แววของมาให้แป๊บเดียว นี่อ่า มาหาหมอในฐานะแฟน อันนี้ของว่างนะครับ มีแฟนหล่ออย่างนี้นะฉันเลิกเป็นหมอดูเลย อ่ะขอบคุณครับ คุณแฟน ตัวอินนะฮะไม่จุกอินบ้างเหรอ อย่ามาถึงสปอนเซอร์ลูก คุณอินครับ คุณจะหึงผมกับขวดนี้เนี่ย ไม่ได้นะ ใช่ค่ะ สปอนเซอร์ค่ะ ให้จุบก่อนแล้วค่อยไปจุบ อร่อยนะเนี่ย ไปถึงอินเนาะ อันนี้นะฮะ มันก็โยงเข้าตัวเองได้เนาะ โห กลับแล้ว มาของอร่อยอยู่เนี่ยแหละไอ้ยะ พี่ทับ แก้มมันนุ่มไหมอะ รอเล่นนะแก้มอินเนี่ยทำให้พี่สดชื่นที่สุดในโลกนะครับ ของมันเคยๆเนาะหอมกันเป็นว่าเล่นเนาะ สดชื่นจริงได้ ใช่ไหมล่ะ โอ้ยอิน เดี๋ยวหกเดี๋ยวหกโอ้ยนี่มันอิมพอไวไหมเนี่ยว้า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 ยนี่มันอิมพอไวแล้วเนี่ย ครับเอาอินหมอโรงพยาบาลเป็นไรครับ เป็นแฟนหมอครับ เยี่ยม ไม่ขิงเลย เอ้าว่าโรงพยาบาลเป็นไรวะ ตำรวจ โอ้ยควายเอ้ย เอ้า ไม่กูตอบว่าอะไรวะ เป็นแฟนหมอครับ น่ารัก งั้นให้กูเริ่มใหม่ได้ปะ ผ่านเถอะ กูชินแล้ว ไอ้ป้อง โง่ขนาดนี้เนี่ย กูหาใหม่ให้ปะ ไอ้เหี้ยทับ ไม่ต้องละ คนนี้แหละ โอ้ โง่ดีกูชอบ ไปนั่งไป ไอ้ทับ แล้วพอว่าไงบ้างวะ จะว่าอะไรได้วะ หลานผมเป็นคนดีอย่างนี้เหรอ ตอนแรกเขาจะลาออก เพื่อแสดงความรับผิดชอบ แต่ทางบอร์ดขอไว้ว่ะ รายการมันไม่ได้เคลียร์กับลุงมันเหรอวะ ว่าทำไมไม่เลือกมันเป็นรองผอ มันเป็นหลานคนเดียวเว้ยเขาเตรียมให้มันขึ้นเป็นผออยู่แล้ว โคตรเที่ย เริ่มพลิก แล้วที่มันทำไปทั้งหมดคือ กูว่าที่ผ่านมามันก็พยายามเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด เท่าที่มันจะทำได้แล้วอะ สึกมาเจอคนเที่ยอย่างนี้กับซิดิตไง พังเลย อิน พี่มีเรื่องให้ช่วยอะ เรื่องอะไรครับ ช่วยดูดวงคดีหนึ่งให้พี่หน่อยดิ ตอนนี้มืด8 ด้านเลยอะ เฮ้ย ไม่ได้เว้ย ไอ้ทับมึงอย่าห่วง ช่วงนี้อินไม่ค่อยมีคิวเลยครับ มีอยู่คิวเดียว เทคิวให้เขาหมด ไม่ขยับเลยครับ ไอ้สัตว์ ไอ้ทับ แล้วเมื่อไหร่มึงจะไปเยี่ยมรายการวะ
อันนี้เข้าใจนะตอนเป็นหมอดูเนี่ยพอมีแฟนก็คือเลิกรับคิวเหมือนกันเทให้เขาหมดเจ็บไหมมึงทำแบบนี้ได้ไงวะ เพื่อนกันนะเว้ย แล้วกูก็ไว้ใจมึงมาตลอดอะต่อให้ใครสงสัย กูก็ไม่เคยคิดเลยอะพอก่อนกูไม่ใช่เพื่อนมึงหรือไงวะ เป็นหมอ ไม่มีสิทธิ์มาพูดจากับคนไข้แบบนี้นะ เล่นดีเนาะเฟิร์ แต่ผม ส ต้องเตือนคุณอีก รู้สึกผิดแต่ก็ คุณหมอปกป้อง ไปฮะมันเป็นไงบ้างผมไปดูเองดีกว่าช่วยกูไว้ทำไมวะ มึงเป็นเพื่อนกู มึงไปเล่นบทฮีโร่ที่อื่นดิ กูถามจริงๆนะเว้ยการมึงเกลียดกูขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ แต่กูโกรธมึงชิบหายรู้ป่ะโกรธที่เหี้ยเพื่อนเหี้ยอะไรทำกันขนาดนี้วะ เล่นดีทั้งคู่เลย แล้วเหตุผลมึง ใส่ แม่ง ตรงใส่ตาแบบ โคตรไร้สาระ เหตุผลสำหรับมึงทุกอย่างอะมันก็ไร้สาระหมดนั่นแหละ ใครจะเป็นเพอร์เฟกต์เท่ามึงวะอยากได้อะไรก็ได้ คนที่อยากได้อะไรก็ได้อะคือมึง ไม่ใช่กูมึงอย่าคิดว่าตัวเองมีหนังชีวิตอยู่คนเดียวเดียววะกัน ขอแป๊บ กูไม่ได้อยากมาที่นี่ด้วยซ้ำเว้ยมึงจำใส่หัวไว้ด้วย ให้กูตัดมึงทิ้งไปเลยอ่ะนี่ง่ายกว่านี้100 เท่า แต่คำว่าเพื่อนแม่ง คือเวิร์กช็อปการบ้านกันดีมากเลยคือเขาไม่ได้มีเวลาเป็นเพื่อนกันจริงๆในซีรีส์ขนาดนั้นเนาะแต่เขาแบบเล่นกันได้เหมือนกับแบบความสัมพันธ์เป็น10 ปีจริงๆใส่ตา มึงอยากเรียกกูว่าเพื่อนเลยวะ เพื่อนกันอะเขาไม่ฆ่ากันหรอก
แล้วกูตายไหมล่ะ มึงนี่นะกูขอโทษนะกูขอโทษ แค่เนี้ยแหละคือให้อภัยแต่อาจจะไม่เป็นเหมือนเดิม แต่ก็รู้สึกว่ามันก็มีคำว่าเพื่อนอยู่ในนั้นอยู่ แล้วก็ตามที่น้องอินทำนายไง หลังจากนี้หมอกาคงอยู่อย่างทรมานไปจนตาย เป็นหมอที่ไม่มีใบประกอบติดคุก มึง อืม ถามอะไรหน่อยดิกูทำไมตอนนั้นมึงหายไปจากชีวิตกูอะ กูอกหัก อกหักจากใครวะ เธอ จากมึงไงครับพวกกูชอบมึงอยู่คนเดียวอ่ะ บ้านอะ ใครจะไปคิดว่ามึงชอบกูเพราะนึกว่ามึงอายอะที่คนมันล้อ กูไม่เคยอาย แต่กูอะอยากเป็นตำรวจให้ได้จริงๆ เพราะมึงบอกว่ามึงชอบ แต่พอกูสอบติดมึงอะไรได้หาย กูขอโทษ ได้เป็นตำรวจจริงด้วย เก่งมาก แหวนตำรวจ งั้นกูฝากไว้กับมึงแล้วกัน กูขี้ลืมอ่ะเดี๋ยวทำหาย เหมือนฝากเกียร์เนาะเหมือนฝากเกียร์ ฝากแหวนไว้กับใคร ฝากใจไว้กับคนนั้น แหวนอยู่ที่ใครใจอยู่ที่คนนั้น อะไรอย่างนี้ อย่าคิดว่ากูไม่รู้นะมันหมายความว่าอะไรอะ ก็คิดว่ามึงรู้ไง กูถึงตั้งใจฝากไว้กับมึงรับฝากไหมล่ะ ฝากแล้วไม่ให้คืนนะครับ ว้าย เขินน่ารักเนาะ แค่นี้แผ น้ น อง ไม่ ฟัง ได้ อ่ะ ทำไมอะ น้องฟังเป็นเคสที่มีความคล้ายๆกับมาร์คจีอ่ะ อิน ถ้านางอินสวยมาก พี่ว่าพี่ได้คำตอบแล้ว สวย อิน มา เค ก ยถามพี่จำได้ไหมว่าถ้าพี่เลือกได้พี่อยากเป็นอะไร ถ้านางคุณนายมากอ่ะ พี่ก็อยากเป็นหมอนี่แหละ แต่ มีแต่ด้วยเหรอ เมื่อก่อนเนี่ย พี่เคยคิดว่าการเป็นหมอเนี่ย เป็นความฝันของคุณพ่อพี่ จนอินมาถามพี่นี่แหละ พี่ก็เลยนึกขึ้นได้ ว่าหมอ ก็เป็นความฝันพี่เหมือนกัน แล้วมันต่างกันยังไงอะ ต่างเสียอิน ไม่มีใครอยากไล่ตามความฝันของคนอื่นหรอก จริงไหม พี่ทับไม่อยากเคลียร์กับพ่อหรอ อินไม่เคยถามพี่ทับเลยอะว่าพี่มีปัญหาอะไรกับคุณพ่อ พูดไปเหมือนอยากจะเลี่ยงไม่อยากจะคุยเจอคุณพ่อ เอาจริงนะ พี่ก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าปัญหามันคืออะไร พี่รู้แค่ว่า พี่ต้องเป็นคนแบกความคาดหวังเอาไว้ตลอด แล้ววันหนึ่งพี่ก็ไม่ไหวมั้ง
จะไปไหน ผมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ ผมขออนุญาตไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนได้ไหมครับ จำเป็นมากเหรอ พี่ทัพยังอยากเป็นหมออยู่หรือเปล่า อยากครับ ถ้าอยากก็ไม่ควรจะเสียเวลากับเรื่องที่ไม่จำเป็นนะ ครับ ยังอยากไปอยู่ไหม ไม่อยากไปแล้วครับ นึกถึงตัวเองตอนเด็กๆเลยอะ แล้วตอนคบกับพี่ว่านอะ บ้านแตกฉันเนี่ยตอนเขากับแฟนเนี่ยบ้านแตก ถ้าพี่เล่าไปแล้วเนี่ยจะงอนพี่ไหม ไม่งอน ไม่งอน เอามาเถอะ แน่ใจ อืม โอเคตอนพบกับว่าน พ่อพี่เขาก็ตึงๆแหละ เพราะว่าพี่เจอว่านตอนที่พี่เรียนหนักๆผมกลัวพี่หลุดโฟกัสอะ ถึงขั้นไม่พูดกันเลยเหรอ ก็ไม่รู้จะพูดอะไร พูดเถอะพี่ทัพจะรอให้เหมือนอินเลย อืม ต่อให้อินจะอยากพูดกับพ่อมากแค่ไหนนะ อินก็พูดกับเขาไม่ได้แล้ว เรียกกูมามีอะไรคอนซัลท์ครับ ในฐานะที่แฟนมึงเป็นหมอดูอะช่วยอะไรกูหน่อยดิ อะไรวะ เนี่ยให้เดทขึ้นมาเนี่ย มันจะผ่าตัดได้ยังไงอ่ะก็เห็นอยู่อะว่ามันไม่ดี ผ่าได้ครับ ผมเป็นคนผ่าไม่ใช่ไพ่ สวัสดีครับวันนี้คนไข้เป็นไงบ้างครับ ไม่ค่อยดีเลยค่ะ การที่ไพ่เดทขึ้นเนี่ย แปลว่าเริ่มต้น ไม่ได้ ให แป ม่ ลว่าไม่ดีเสมอไปนะ จบ ครับ แล้วเริ่มใหม่ แล้วอีก2 ใบที่ขึ้นคือ Temperance กับ The Star อืม มันแปลว่าจะเป็นจุดจบของเรื่องหนึ่ง และได้เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะครับ หมอว่าสิ่งที่ไพ่บอกกับสิ่งที่หมอปกป้องพูดเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ จริงเหรอคะ โอ้ยมีแฟนเป็นหมอดูทำไมมันเก่งขึ้นอย่างนี้นะหมอคนเนี่ย อ่านไพ่ได้แล้วนะ พ่อไอ้ดาว พ่อบอกเหรอ แล้วเดี๋ยวสตาร์ทเราพักฟื้นอยู่แล้วไงก็แปลว่าคุณผ่าตัดแล้วพักฟื้ ไว้ น วันหลังแล้วกันนะ พี่ชอบพี่นะอะไรเนี่ น่าย รัก ไม่ได้ พ่อไปชวนกินข้าว เอาจริงดิ นี่อินกลัวอะไรครับบ้านพี่เนี่ย อินก็เคยไปมาแล้วนะ มันเหมือนกันที่ไหนเล่า ตอนนั้นน่ะไปในฐานะเพื่อน แต่ตอนนี้ไปในฐานะ ฐานะละฐานะละ โฟมมันมาหาคุณอินทุรบกวน ช่วยพูดมันออก สีเล่นน่ารักมากเลยอ่ะ ก็แฟนพี่ไง ว่าอีหมอมันเขินว่าไอ้เขินจริงเนี่ยอ่ะ พี่เขินเลยนะเนี่ย หูแดงหูแดง มีตลกนะพี่ทัพ อินกลัวทำไมครับ มันตื่นเต้นนะ อินต้องคุ้มกับมันได้แล้วนะ เพราะเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ย เราสองคนเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว พี่เลือกอินแล้ว ไม่มีวันเปลี่ยนใจเด็ดขาด แม่ก็ไม่เปลี่ยน แม่ปักบุตรน้องอินตั้งแต่วันแรกที่เจอกันแล้ว ยังมีเรื่องว่าอยู่นะแม่ โอ้โห เกินเรื่องเกิน ตั้งแต่ ราว วันแรก แม่รู้เลยว่าน้องอินนี่แหละ จะดูแลพี่ทัพเขาได้ แม่เรียกคะแนนสุด
แม่ขอบใจน้องอินมากๆเลยนะลูกนะ ที่ดูแลพี่เขา ยินดีมากครับแม่ ต่อไปนี้ ไม่ต้องอยู่ตัวคนเดียวแล้วนะ ประโยคนี้นี่แบบกระแทกเลย คิดซะว่าที่นี่คือครอบครัวของน้องอินนะ จะเมะแล้วจะร้องแล้วเนี่ย ครับพี่ เฮ้ย เดี๋ยวแม่ไปดูเขาตั้งโต๊ะก่อนดีกว่า ว่าเสร็จหรือยัง เดี๋ยวเราจะได้กินข้าวด้วยกันนะลูกนะไปดาไปช่วยแม่ไป อีกคนหนึ่งไม่ไปนะนั่งรอดูรอฟังผล งั้นในระหว่างที่รอเนี่ยครับอินไปดูต้นไม้กับพ่อไหม อุ้ยฉันนึกถึงแบบตอนแฟนฉันสมัยก่อนเลยอะโดนแบบนี้เลย โดนแบบนี้เลย ฉันก็โดนจากฝั่งเขาแบบนี้เหมือนกัน สวยมากเลยนะ เสียดายที่กิ่งนี้องศามันเอียงไปหน่อย คุณพี่จ้า ก็สวยแล้ว อินมองไม่ออกหรอครับอินว่าแค่นี้มันก็สวยมากๆแล้วนะครับ บางทีถ้ามันเอียงน้อยกว่านี้ มันอาจจะไม่ได้สวยแบบนี้ก็ได้ หรือเราชอบที่มันเป็นแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมครับคุณพ่อ พูดให้ลดความคาดหวังว่าสิ่งบางสิ่งที่ไม่เพอร์เฟกต์จนเกินไปมันก็มีความสุขเหมือนกัน จริงนะ ขอบใจมากนะอิน ที่ช่วยดูแลพี่ทัพ พี่ทัพตั้งหากครับ ที่ช่วยดูแลอินขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากเลยนะครับ ที่เลี้ยงดูเขามาดีมากๆ มากจนเผื่อแผ่มาถึงอินด้วย โอ้โหอัดฉีดหนึ่ง พี่ทัพเนี่ยเขาเป็นคนดื้อเขาอาจจะแข็งกระด้างไปหน่อยนะ จริงๆ เขาเป็นคนอ่อนโยนมากๆเลยนะครับ เหมือนแม่เขา เหมือนคุณพ่อมากกว่าครับ โอ้ยอ่ะไปอีกบวกไปอีกหนึ่ง คุณพ่อปลูกต้นไม้ ถ้าคนมือไม่เย็น ไม่อ่อนโยนปลูกยังไงก็ไม่ได้ขนาดนี้หรอกครับ เด็กคนนี้มันไม่ธรรมดาวะ ช่างปูนะเรา เออ ต้นนี้นี่พ่อดูแลมาตั้งแต่พี่ทัพเป็นเด็กๆเลย ยินคิดแล้วแบบโอ้คนนี้ง่าย จัดการไม่ยา เสร็ ก จแล้ว อวยหน่อย อวยนิด นั่นแหละ อวยลูกเขาหน่อย อวยพ่อเขาหน่อย พอละ เข้าเก่งมากเลยเนี่ยเข้ากับผู้ใหญ่เก่งมาก มีแววว่าจะตกกระป๋องกันนะพวกเราเนี่ย น่าจะเป็นหมาหัวเน่าเลยว่ะพี่ สมบัติหารสี่ เอาข้าวเสร็จแล้วค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกันนะ โอเค จ้ะไปคุณคะไปกัน เดี๋ยวไปทับไป มาฐานสี่เลยนะ แป๊บหนึ่งมึง กูฝากพี่ทับไว้แป๊บเดียวอ่ะสวบเลยนะ สมบัติไม่ตกมาถึงทองกูแล้วค่ะ สนำหน้า กูจะคุบให้หมดเลยเนี่ย มึงมันร้าย ไอ้ดาว หึ มึงโอเคปะ กูโคตรโอเคเลยมึง กูดีใจมากด้วยซ้ำอ่ะ แล้วพ่อกับแม่โอเคแน่นะ สมัยไหนแล้วมึง กฎหมายก็ผ่านมันเป็นชาติแล้ว เผลอๆเดือนหน้าพี่ทัพอาจจะขอมึงแต่งงานก็ได้นะ โอ้ยกูไม่รีบขนาดนั้น รีบหน่อยค่ะเดี๋ยวพี่กูติดเตียงเอาเนาะ เขาไม่ได้แก่ขนาดนั้น แต่ปากเขาอะมึง อันนี้ก็จริง ไปกินข้าวไป อ่ะ
ปากชวนติดเตียง อินทำไมไม่ค้างที่นี่ไปเลย ไม่อยากอยู่กับพี่เหรอ เกรงใจน้องบ้างก็ดีนะเราไม่ชินพี่ทักหมวดนี้เลยอะ ก็ไม่ต้องชิน แล้วทำไมไม่ให้พี่ไปส่ง ไปส่ง พี่ก็นอนบ้านอินนะสิ ถูกต้องสิ ก็พี่อยากอยู่กับอิน หมดแล้ว มันแล้วเกิน หมดแล้วเนาะ ให้ดาวไปส่งนะดีแล้ว อินอยากให้พี่ทับคุยกับคุณพ่อนะ คุณพ่อน่าจะอยากคุยกับพี่ทับเหมือนกัน โอเค ส่งแฟนพี่ดีๆอะ เพื่อนหนูเหมือนกัน อย่างง ค่ะ อแงละ ไปไหม ไปไหมเอแคร์ไม่ไหวละเอแคร์นะไม่ใช่ทอดาวเอแคร์ พ่อบังคับพี่ทับมากเกินไปหรือเปล่าลูก พ่อเปิดให้ก่อนเลย ไม่ต้องให้พี่ทับพูดเลย ทำไมพ่อทำแบบนั้นล่ะครับ ไม่รู้สิบางทีพ่อก็ไม่รู้นะว่าสิ่งที่พ่อทำไปเนี่ย มันมากไปสำหรับลูกหรือเปล่า พี่ทับเป็นลูกคนโต พ่อก็เพิ่งเคยเป็นพ่อครั้งแรก พ่อไม่แน่ใจว่า พ่อมือดักเกินไปไหม เอาจริงๆก็หนักอยู่นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าไม่มีพ่อเนี่ย ผมจะมาถึงจุดนี้ได้ยังไง ทำรู้ไหมลูกว่าตอนที่ลูกเป็นเด็กเนี่ย ลูกไม่เคยร้องหาพ่อเลยนะ ร้องหาแต่แม่ตลอด พ่อว่าลึกๆพ่อก็คงจะกลัวว่าลูกไม่รักเลย แต่ทุกครั้งที่ผมไม่มั่นใจเนี่ย ผมนึกถึงแต่พ่อนะครับ ฉากนี้พี่แฮมร้องไปในฮอลล์ล่ะ นึกถึงพ่อตัวเองมาก พ่อขอโทษนะลูก ที่พ่อเคี่ยวเข็นทับกันมากเกินไป พ่อไม่จำเป็นต้องขอโทษผมเลยครับ ผมโอเค ทับรู้ไหมว่าทับไม่เคยไม่โอเคเลยนะ ทับไม่เคยเปิดให้ใครเห็นมุมอ่อนแอของทับเลย ทั้งที่เราเป็นครอบครัวเดียวกัน
ว่า มันคงเหมือนสอบตกอะครับพ่อ ผมรู้ว่าพ่อไม่อยากให้ผมสอบตก พ่อมือหนักไปจริงๆ รู้ไหมแม้แต่แม่เขายังไม่กล้าคุยกับพ่อเรื่องนี้เลยนะ แต่วันเนี้ย ยินเขากล้า อินก็พูดกับพ่อ อีกเหรอครับ พ่อครับ พ่อโอเคกับอีกไหม โอเคสิลูกครับมีความสุขไหม มากครับ พ่อกับแม่ก็ต้องการแค่นั้นนั่นแหละ ทั้งนั้นนะผมขออนุญาตนะครับพ่อ ขออนุญาตที่จะมี เพื่อต่อไปนี้นะ ถ้าผมมีปัญหาอะไรอีก ผมจะร้องหาพ่อคนแรกเลย พ่ออยู่กับผมนะ ได้ลูก ขออนุญาตที่จะมีใครสักคนหนึ่งขออนุญาตที่ทำตามใจตัวเองสักครั้งหนึ่งคือฉากฟิลนี้นึกถึงมาตาลาดามากนะโคตรงานพี่จ๋าเสียงรถ นอนบ้านไม่ได้หรอกต้องมานอนเนี้ยแหละ ทำไมไม่นอนบ้านเนี่ยพี่ทับ ก็พี่มีแฟนแล้ว ไม่อยากนอนคนเดียวครับ แล้วได้คุยกับพ่อไหม เรียบร้อย เหรอ เป็นไงบ้าง ดีดิ เห็นไหม อินบอกแล้ว คุยนาทีแล้ว พี่กับพ่อเหมือนกันจะตาย ยังไงก็เข้าใจกัน อีกอย่างนะ พี่อะฟอร์มเยอะ อันนี้ไม่ฟอร์มเลยนะจ๊ะ อันนี้ของจริง อันนี้ของจริง ทับฟ้า พี่ทัก อยู่ด้วยกันไปตลอดนะ อิน into แหวนคู่เฮ้ย ตกลงไหม ตกลงแล้วโอ้ยแก้มน้องดูนั่นนิ่มมากเลยอ่ะ อยู่ด้วยกันตลอดไปนะ
ดีมากเนาะโอ้ยเป็นแบบพาร์ทเนอร์ที่เล่นกันและซิงค์มากอะฟิลดูแบบณเดชน์ยาย่ามากสมัยก่อนใบเนี้ยหมายถึงความสุข ความสมบูรณ์ การจบสิ้น แล้วก็เป็นอิสระแนวนั้นนะหรอThe World งั้นถ้าพี่คิดถึงเรื่องความรักหรือเลือกไพ่ได้ใบเนี่ยก็แสดงว่าความรักพี่สมบูรณ์ใช่ปะ แน่นอน ก็ได้เหมือนกัน แปลว่าขอแต่งงานได้เลยอู้ตายแล้วไพ่นี้ใช้ไม่ได้ละทำงานไม่ได้ละเอาไปดูดวงต่อไม่ได้ละ สมบูรณ์จริงๆเลยครับ ครับพี่แยม อ๋อ คุยได้ครับ พี่แยมจะเขียนคอลัมน์ใหม่แล้วครับ เหมือนติดแฟนเนาะ อ๋อ ยังว่างอยู่ครับ พี่แยมอยากได้ถี่แค่ไหนครับ รายเดือนหรือรายสัปดาห์ครับ ดูเป็นเด็กมีปัญหานะหมอทำเนี่ย อ๋อ โอ้ อ๋อ ว้า เปล่าครับพี่แยม คุยได้ครับ อารมณ์แฟนอยากมีอะไรด้วยตอนทุนธุระเขาใจปะต้องรีบวางสาย โอ้แล้วดูดิไปยั่วน้องแบบ พี่แยม โอ้ เดี๋ยว ตาย เดี๋ยวอินโทรกลับได้ไหมครับ พอดีอิน ยังไงที่รักกูไอ้ที่รัก อีกนิดเดียวจะเป็นหนังเอวีเลยนะฮะ ว่าไงครับ น้องอิน ได้ พงไพมันดูมาแล้วแค่นี้หายดีแล้วใช่ไหม หายดีเป็นติดพิมพ์ จะทำอะไรพี่ครับ คุณแปด ไม่ดีกว่า ดูไพ่ต่อแล้ว มันเยอะๆมันเยอะๆให้เขายากให้เขายาก ทับ ลีลามันดีไอ้น้องอินเนี่ย อินนานๆทีพี่ได้อยู่บ้านนะ นานๆจะพักอยู่บ้าน พี่ทับ แล้วแฟนเราก็ข้างรักด้วยแฟนเราเป็นแบบโอ้เวลาแฟนเราชอบอะไรแบบเนี้ยเข้าใจไหมเวลาเขาวันว่างๆแค่แบบเดือนหนึ่งว่างแค่2 ครั้งอ่ะเราก็ต้องสแปร์ตัวเองเตรียมตัวไว้เลยเข้าใจไหมอันนี้เป็น อันนี้เดือนหนึ่งว่างวัน2-3 วันถ้าแฟนไม่สแปร์ไว้นี่คือจบนะ โอ้ยตาย เคยมีคนพูดว่า ค ม น นุษย์เรา ข้างรัก ต้องการคนที่ต่างกัน เพื่อมาเติมเต็มซึ่งกันและกัน ความรักนั้นถึงจะสมบูรณ์ ถ้าเป็นเมื่อก่อน ผมคงไม่มีทางเชื่อ แต่พอวันนี้ที่เรารักใครสักคน ต่อให้ความเชื่อต่างกันแค่ไหน เราก็จะหาทางปรับ เพื่อให้ไปต่อได้เสมอ เราคงไม่มีอะไรดีไปกว่า การได้มองเห็นหน้ากันทุกวันอีกแล้ว ความรักที่ดีไม่ใช่การพาความสุขมาหาเราแค่อย่างเดียว แต่มันทำให้เราเปิดใจ มองให้เห็นความสุข ที่เราอาจไม่เคยมองเห็นมาก่อน
เพราะความเชื่อต้องใช้ใจเท่านั้น ถึงจะมองเห็น ข้างหลักมาก เหมือนคำสอนที่ว่า ดังนั้นยังตั้งอยู่สามสิ่ง ความเชื่อ ความหวังใจ และความรัก แต่ความรักยิ่งใหญ่ที่สุด คราวนี้จะให้ผมนอนห้องไหน จะแยกห้องไหมล่ะ ไม่มีทาง คือพี่ทำเวลาอยู่กับน้องเป็นแบบคนเด็กอ่ะ เป็นเด็กอ่ะ เป็นโหมดเด็กอ่ะ โหมดเด็กข้างรัก เมื่อกี้นี่ตอนเดี๋ยวว่าจะมีอะไรทั่วบ้านนี่คือจะแบบจะเป็นฟิลเอวีเลยนะอีกนิดเดียว แฟนอยากมีอะไรตอนที่เราคุยงาน ช่วงนี้อินยังเห็นนิมิตหรือฝันร้ายอะไรอีกไหม ไม่ค่อยนะ ไม่ฝันร้าย แล้วนิมิตก็ไม่ค่อยเห็นแล้วด้วย อินว่าอินใจแข็งแรงขึ้นนะ อืม พี่ว่าเป็นเพราะพี่แน่นอน อ๋อเหลือที่อินชมมั่งเออ พี่ก็พูดแทนอินไปหมดแล้วนี่ไง แต่ตอนนั้นที่พี่ทับบอกให้อินจับมือเวลาไม่สบายใจเนี่ย อืม มันช่วยได้เยอะมากเลยนะ สบายใจก็จับได้ สบายใจก็จับได้ จับได้ตลอดแหละ โคตรเซฟโซนอ่ะ มันจับไม่ปล่อยแล้วนะ ตามสบายครับ ไม่มีทางปล่อยแน่นอน พรุ่งนี้เป็นวันครบรอบวันของพ่อแม่อิน เราไปหาพ่อกับแม่ด้วยกันนะ ดูเรื่องนี้จบนะไม่อยากมีแฟนแล้วว่ะเพราะว่าจะมีแฟนแบบหมอทับคงหาไม่ได้ อยากมีแฟนแบบหมอทับ ผมขอโทษที่อาจจะไม่แนะนำตัวช้าไปหน่อยนะครับ ผมชื่อทัพครับ นายแพทย์ท็อปฟ้าเกยรติโพคิน เป็นพี่ชายของเพื่อนสนิทอิน เป็นคนที่อินรัก แล้วก็เป็นคนที่รักอินมากๆครับ ที่ผ่านมาคุณพ่อคุณแม่คงเป็นห่วงอินมากใช่ไหมครับ แต่ต่อจากนี้ไปเนี่ยผมอยากจะบอกว่าไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง ไม่มีอะไรต้องกังวลอีกต่อไปแล้วนะครับ ผมจะดูแลอินเองครับ อินเขาเก่งขึ้นมากเลยนะครับ กินผักเก่งขึ้น แล้วก็ตัวสูงขึ้นด้วยนะครับ อินเขากลับมาเล่นกีตาร์ได้แล้วครับคุณแม่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งผมขออนุญาตซ่อมเก้าอี้โยกตัวโปรดของคุณแม่ด้วยนะครับ ผมสัญญานะครับคุณพ่อคุณแม่ว่าผมจะตั้งใจรักอิน ให้สมกับที่คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงดูอินมาอย่างดี และที่ผมมาที่นี่ ผมตั้งใจจะมาขอลูกชายคุณพ่อคุณแม่ครับ ถึงมันอาจจะช้าไปหน่อย แต่ขอให้อวยพรให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับ มีสัญญานะว่าต่อจากนี้ไป พี่จะบอกหมอนี่อินทุกเช้า บอกฝันดีอินทุกคืน และที่สำคัญพี่จะไม่ปล่อยให้อินต้องเหงาอีกต่อไปนะ เจอแฟนแบบนี้คือตายอ่ะเธอ โปรโมชั่นแบบ สัญญาต่อหน้าพ่อแม่อินแล้วนะ โปรโมชั่นตลอดชีพอ่ะ สัญญาครับ โ
โอ้ยลูก10 ตอนร้องไป9 ตอน อินว่าจะถามอยู่พอดีเลย อินเห็นในแหวนมันสลักชื่อพี่ทับกับอินด้วย มันไม่ได้สลับกันใช่ปะ ไม่สลับพี่ตั้งใจน้องอินของพี่ทับไง แล้วพี่ทับของน้องอินนี้เหรอ ใช่ แก้มนิ่งทั้งคู่เลยนะความเชื่อ ความหวังใจและความรักเป็นความรักที่ใหญ่ที่สุดมาเอ็นเครดิตนี่แหละของดี ตอน10 ฉาก 34 ครับ1 เทค 1 ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อินครับ อินทุเป็นหมอดูครับ ผมทับฟ้าครับ เป็นหมอวิกฤต แล้วก็เป็นคู่มั่นอินด้วยครับ ตอนเจอกันครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไง โคตรหมั่นไส้เลยครับ เสียงเหมือนพี่จ๋าเลยอะ พูดอะไรนะ หมั่นไส้ไง หมั่นไส้โอ้โหอิน ก็มันจริงอ่ะ ตอนอินเจอพี่ครั้งแรกเนี่ยพี่จำได้นะ อินยังเคลิ้มๆพี่อยู่เลย ก็แค่แวบเดียวเท่านั้นแหละ แต่พออ้าปากเท่านั้นแหละก็รู้เรื่อง งานไปประทับใจกันตอนไหนคะ ผมว่าตอนที่ผมโดนรถชนแล้วอินเขามาช่วยผมครับ โอ้โหต้องประทับใจแหละมีงั้นก็ตายไปแล้วครับ เฮ้อิน ถ้าพี่ตายไปเนี่ย อินจะอดมีแฟนดีๆแบบพี่นะ ทั้งหล่อทั้งรวยทั้งดูแลเก่ง เอาใจใส่พาไปเที่ยว อันนี้ต้องให้คนอื่นพูดเนาะ อะไร โทษครับ ถ้าประทับใจก็น่าจะเป็นตอนที่เขามาช่วยผมตอนเป็นลมอะครับ แล้วก็แนะนำตัวเองว่าแบบผมเป็นหมอ มีความแบบ ดึงนิดๆหน่อยๆจริงไหมครับ จริงไหมครับ เป็นไงครับ คุยกันไปเลยครับ คุยกันไปเลยครับ อยากกินลูกอมแก้เขิน แต่ถ้าประทับใจมากๆ ก็น่าจะเป็นตอนที่เขาช่วยซ่อมบ้านให้อินครับ ตอนนี้พี่ช่วยซ่อมเก้าอี้น่ะเหรอ ตอนนั้นแรงกว่ารถชนอีกนะ เอาใหม่ได้ไหมครับ ประทับใจปากนี่แหละครับ แจ๋วมาก ผมรอนี่มานานแล้ว งั้นผมเปลี่ยนใหม่ ผมชอบอินมากๆเลยนะครับ ตอนนี้เขาเป็นลม คนอะไร เป็นลมเก่งมาก เป็นลมตลอดเวลา แต่ก็ดีครับ ผมเรียนหมอมาเนี่ยคุ้มมาก เหมือนคลิปพรีเวดดิ้งไหม โชคดีของผมแล้วนะ ใครชอบใครก่อนคะ พี่ทับ พี่ทับนั่นแหละชอบก่อน วอลแวร์อินซะขนาดนั้นน่ะ ไปส่งที่บ้านบ้างมาเฝ้าตอนป่วยบ้าง จริงไม่จริงอ่ะ จริงครับ ข้อดีของกันและกันค่ะ เขาเป็นคนน่ารักครับ แล้วก็ใจดีมากๆ แต่ที่ผมชอบมากๆเลยนะเขาดื้อมาก น่ารักเนาะ แล้วก็สู้มือผมสุดๆเล คือย เขาพาร์ทเนอร์มาไม่ซิงค์กันมันจะเล่นแบบนี้ไม่ได้หรอก สู้มือหมออะไรอย่างเงี้ย นุ่มๆแบบนี้เหรอ แต่เอาจริงๆนะครับ เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาตามใจผมสุดๆไปเลยนะ เขาทำงานบ้านดีครับ อินขี้เกียจทำอ่ะ อยากได้พ่อบ้านว่างั้น ก็ไม่เถียงนะ มีคนบอกว่าพี่ทับจีบเก่งจริงไหมคะน้องอิน จริงมากที่สุดเลยครับ จีบเก่งจีบไม่หยุดจีบไม่พักจีบไม่เลิกจีบเหมือนไม่มีวันพรุ่งนี้อีกแล้วเหมือนพรุ่งนี้จะโลกแตกแล้วไม่ได้จีบใครอีก จริงไหมครับคุณหมอ น่า จริงค รั รับ กอันนี้อินพรไวแอคชั่นเลยอินพรไวกันเอง ผมเป็นคนไม่ชอบช่วงโปรโมชั่นครับ เวลาผมชอบใครรักใครเนี่ย แต่ตอนพูดอะ ผก็จะ ตามบท จีบเขาไปเลย เดินหน้าเต็มสูบจีบมันก็จีบงั้นเลยคือจนกว่าจะติดอ่ะ ถึงจะติดแล้วนะ ผมก็จะจีบเขาต่อไปเรื่อยๆ เอาให้เขาแบบว่าหลงรับผมอยู่คนเดียว คนแบบนี้หายากนะ โปรโมชั่นให้ได้ตลอดนะ ยากเลยครับ นี่มีดิจิตอลฟูดปรินท์แล้วนะ ถ้าวันไหนผมหยุดจีบเนี่ย คุณประจานผมได้เลย
ไม่กลัวครับ อยากพูดอะไร นี่เขินจริงแล้ว อันนี้เป็นซี เอาจริงผมอยากบอกเขาหลายอย่างมากนะครับพี่อยากบอกว่าพี่รักเองมากๆเลยอินก็รักพี่ทักเหมือนกันครับรักมากด้วย เดินขออนุญาตแทรกนะคะถ้าขนาดนี้เราโซ่แสดงความรักต่อไปไหน ตรงนี้เหรอครับ จะดีเหรอครับ ไม่ดีมั้งพี่ เขาเขินหมดแล้วเนี่ย แดงเหรอคะ หูแดง หูแดง หม อันนี้ของจริงอันนี้ของจริง อันนี้เป็นจิมมี่ซีแล้วเวอร์ตอนเนี้ย ต้องสื่อบอกนะคะ อันนี้จิมมี่แกล้งแล้วเขินจริงแล้วซีก็คือเขิน อันนี้แกล้งอันนี้ไม่อยู่ในบท ต้องพูดฟิน โอ้ยน่ารักมากน่ารักพูดถึงเมื่อกี้ก่อนเลยนะฮะฉากสุดท้ายเมื่อกี้ล่ะผมรู้สึกคือเขาเล่นเป็นตัวละครแล้วแหละมันเหมือนมีบรีฟสคริปต์คร่าวๆแล้วแต่มันไม่ได้สคริปต์เรื่องแอคชั่นหรือท่าทางเราว่าท่าทางเขาดีไซน์กันเองมันทำให้ดูเป็นธรรมชาติมากแล้วพอเขาเป็นพาร์ทเนอร์ที่ซิงค์กันมากอะฟีลลิ่งเหมือนดูณเดชน์ยาย่าหมากคิมเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยเธอก็จะป่ะมันเป็นฟีลลิ่งที่เขาซิงค์กันมากเขาซิงค์กันมากเขาจะเล่นอะไรเหมือนกับอิมโพรไวส์ไปอีกคนนึงเขาก็รับส่งกันดีมากๆแล้วก็ดูเป็นแบบเป็นคู่รักกันจริงๆอะไรเงี้ยเขาเล่นกันได้แบบเบอร์นั้นอะไรเงี้ยพอเขาทำไปเสร็จแล้วเนี่ยมันทำให้ตัวเขาความสัมพันธ์มันดูแบบมันดูแน่นมากมันดูดีไปหมดเลยแต่ท่อนสุดท้ายจังหวะสุดท้ายนั่นแหละตอนที่เหมือนให้แบบแสดงความรักต่อกันหน่อยอันเนี้ยคิดว่านอกมันดอกบทคือมันเป็นจิมมี่ซีแล้วตอนที่แบบซีเริ่มยิ้มเขินเนี่ยมันคือซีแล้วหูแดงเนี่ยก็จิมมี่เหมือนกันแล้วความที่จิมมี่หันไปจูบเนี่ยกับน้องนี่คือแกล้งน้องนะตอนแรกอาจจะแค่คุยกันว่าเดี๋ยวหอมแก้มสุดท้ายมาจูบกันนี่คือแกล้งมันก็เลยเกินซีก็เลยเขินมากจิมมี่ก็แอบขำมากแต่กบด้วยการที่อารมณ์ว่าแบบyes อะไรอย่างเงี้ยดิจิตอลฟุตปรินท์แล้วอะไรเงี้ยเล่นกันดีมากอ่ะคือเหมือนกับว่าเวลาอีกคนนึงทำอะไรที่มันไม่ตั้งตัวออกมาแต่อีกคนนึงเขาสามารถที่จะรันและไปต่อได้คือคีปคาแรคเตอร์ต่อไปได้สุดยอดมากฮะคือฉากนี้เป็นฉากหนึ่งที่แบบน่าจะเป็นเบสซีนของ EP นี้ตรงที่ว่าคือเราเข้าใจนะว่าเขาต้องการจะเล่าฉากแต่งงานแต่เธอเข้าใจไหมฉากแต่งงานมันใช้งบเยอะแล้วมันก็ไม่ได้มีผลต่อการเล่าเรื่องขนาดนั้นด้วยความที่ว่าหมอทัพเองเนี่ยก็รวยมากถูกไหมถ้าคุณจะแต่งงานทีงานมันใหญ่อยู่แล้วมันไม่ได้งานเล็กๆแล้วมันอาจจะไม่มีบทนี้อยู่ในนิยายตั้งแต่แรกสิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุดให้รู้สึกว่าเหมือนฟิลของการแต่งงานสุดแล้วอ่ะมันก็คือการที่ทำฉากเหมือนเป็นอัดเทปพรีเวดดิ้งแบบนี้ซึ่งมันทำให้เราอนุมานต่อไปได้ว่าเดี๋ยวเขาต้องมีงานแต่งแน่เลยเนี่ยคือเลยอัดคลิปพรีเวดดิ้งมันเป็นฟิลแบบนั้นจริงๆก็ไม่แน่ใจอาจจะแต่งงานกันใน after party ก็ได้นะครับผมในวันพรุ่งนี้ตอนที่ไปแบบจัดงานนะครับผมใน after party หรือจะไปแต่งกันในแฟนคอนอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ที่แน่คือแบบความรู้สึกคือเขาเล่นกันได้ดีมากซีรีส์นี้นะต้องบอกก่อนเลยนะนี่ตอนสุดท้ายแล้วเนาะต้องชมนักแสดงว่าเราว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยตัวบทอะมันมีตัวบทมันดีอยู่แล้วแต่บทแบบที่พี่จ๋าทำออกมาแบบเนี้ยมันมีความคล้ายๆมันตราดาสูงมากมันตราดาเป็นซีรีส์หรือละครเรื่องหนึ่งที่พูดถึงความเป็นตัวของมนุษย์จิตใจของมนุษย์นะครับผมการเข้าอกเข้าใจกันความรักในของคนในครอบครัวการที่เรามีแบ็กอัพที่ดีมีพ่อแม่เป็นหลังดันให้เรามีคนรักที่ดีมันเกื้อหนุนกันทำให้เราเป็นเราในวันนี้มันพูดถึงความสัมพันธ์ของตัวละครที่เติบโตมาผ่านการเรียนรู้จากตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองไปสู่คนใหม่ที่ดีขึ้นการที่เขาจะใช้วิธีการเล่าเรื่องอะไรแบบนี้หรือคนที่จะมาเล่าเรื่องแบบนี้มันต้องเป็นคนที่เขาเล่นได้ลึกประมาณนึงหรือเป็นคนที่มีการแสดงที่ดีประมาณนึงเลยและคู่นี้ก็เป็นคู่ที่มีการแสดงที่ดีนะครับผมและมากกว่านั้นคือคู่นี้เป็นคู่ที่พอเล่นด้วยกันแล้วมันเป็นพาร์ทเนอร์ที่ซิงค์กันมากๆในการแสดงด้วยเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าการที่จะแบบบทแบบนี้ให้มันดูมีอะไรขึ้นมาไม่ใช่แค่หวานไปแบบเดียวโรแมนติกแบบเดียวเขาเรียกว่าเลเยอร์เดียวครับเล่นเลเยอร์เดียวมันจะดูไม่สนุกเรื่องแบบนี้มันต้องเป็นคนที่มีหลายมุมมองหลายเลเยอร์หรือหลายความรู้สึกในการแสดงออกมาผ่านโหมดหนึ่งและนั่นคือความยากครับแล้วก็บทแบบนี้เหมือนจะแบบเป็นบทที่ง่ายนะเหมือนไม่มีอะไรนะแต่จริงๆเป็นบทที่หานักแสดงเล่นไม่เก่งมันยากมากๆเพราะมันใช้สายตามันใช้ความรู้สึกมันใช้การแสดงออกมันใช้ท่าทางเยอะมากๆถึงบอกว่า
บทที่ดูง่ายแบบนี้แต่เป็นบทที่เล่นยากมากและยากกว่านั้นคือทำให้คนรู้สึกเชื่อแล้วก็หลงรักในตัวละครถึงต้องบอกว่าจิมมี่ซีเนี่ยคือแบบใช่มากๆกับการเป็นตัวละครทับฟ้าและอินทูและใช่มากๆสำหรับการที่เลือกแคสนี้ขึ้นมาเพราะว่าน่าจะเป็น2คนที่ซิงค์กันในระดับที่เล่นกันด้วยกันและรับส่งกันได้ดีแบบนี้เป็นไม่กี่คู่ใน GMTV ที่ทำได้แบบนี้คือแบบปรบมือเลยอ่ะคือเขาทำให้เรื่องที่มันดูแบบราบเรียบในความรู้สึกเวลาเราอ่านบทแล้วคงรู้สึกว่ามันคงไม่ได้มีอะไรมันคงมีแค่ความเขินและความเป็นโรแมนติกคอมเนาะแต่เขาทำให้รู้สึกว่ามันดูน่ารักขึ้นไปอีกได้อะให้ดูมันความแบนๆตรงนั้นมันมีความน่ารักเพิ่มเข้าไป 2-3 เท่าได้อะมันต้องเป็นด้วยการแสดงด้วยส่วนหนึ่งกับบทที่ดีและมันสมกันนะฮะเพราะว่าบทมันก็ดีด้วยเลยนะแสดงก็สามารถที่จะรับบทดีๆแบบนั้นมาแบกไว้กับตัวเองแล้วก็เล่นออกมาได้ด้วยโคตรจะเก่งนะฮะและความเก่งมันโคตรจะยืนยันใน EP นี้เลยว่าน้องเก่งแค่ไหนเนาะซีนที่จิมมี่นะครับผมกับอินเนี่ยเล่นด้วยกันน่ะในหลายครั้งใน EP นี้เป็นซีนที่แบบเราว่าเป็นซีนที่แสดงความสามารถสูงมากไม่ว่าจะเป็นฉากที่จิมมี่เล่นกับหมอการเนาะต้องชมเฟิร์สว่าเฟิร์สเป็นคนที่เล่นดีคนหนึ่ง2 คนเล่นด้วยกันนะโคตรจะเชื่อเลยว่า2 คนเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาเป็น10 ปีคือมันไม่ได้เล่นง่ายๆนะคะที่จะแสดงให้เห็นว่าเรารู้สึกกับอีกคนนึงนานขนาดนั้นแล้วโกรธกับอีกคนนึงขนาดนั้นตาเราต้องสั่นน้ำตาเราต้องไหลเราเชื่อมากๆว่าเขาเป็นเพื่อนกันจริงๆแล้ววันนี้เพื่อนให้อภัยเพื่อนละและเพื่อนขอโทษแล้วคือเป็นฉากหนึ่งที่เล่นกันดีมากๆแล้วก็ค่อนข้างจะเคลียร์ปมในใจของตัวละครได้ว่าบางครั้งเราก็คิดบางครั้งเราก็มองบางอย่างผิดไปแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองผิดพลาดไปแต่ความเป็นเพื่อนมันยังคงอยู่ในแบบนั้นนะฮะเป็นความคิดทางบวกมากๆแล้วก็เป็นแบบมันก็สมกับความเป็นบทของพี่จ๋าแล้วก็แบบอย่างมาตาลดาก็แบบจบด้วยความคิดที่มันมีความเป็น positive มากๆประมาณนึงนะฮะ optimistic อีกฉากหนึ่งที่ชอบเลยที่การแสดงดีมากคือฉากครอบครัวนะครับฉากที่ตัวของน้องอินทุเนี่ยมาอยู่ในครอบครัวเนาะแล้วก็รู้สึกว่ากังวลแล้วก็มาเจอพ่อแล้วรู้สึกว่าการเข้าหาผู้ใหญ่ในแบบนั้นนะครับบทมันเขียนมาดีแล้วแหละและการแสดงมันก็ส่งด้วยว่าน้องรู้สึกจริงๆนะว่าคนเนี้ยเป็นคนดีและเขาดีพอจะเผื่อแผ่ความดีนั้นมาให้น้องหมายความว่าหมอทัพเป็นคนที่น่ารักมากพ่อแม่เลี้ยงดูมาดีมากจนหมอทัพเป็นคนน่ารักแบบนี้แล้วส่งความน่ารักนั้นมาถึงตัวผมมากกว่านั้นคือหมอทัพเป็นคนใจอ่อนโยนไม่ได้มาจากแม่แต่มาจากคุณพ่อที่เป็นคนอ่อนโยนเช่นกันประโยคอะมันเป็นประโยคที่เขาเขียนสคริปต์มาแหละคือคนนึงที่จะเอาชนะใจพ่อแม่แฟนได้มันคือคนที่เราเข้าไปนั่งอยู่ในใจลูกเขาครับหมายความว่าเราเข้าใจว่าลูกเขาเป็นคนยังไงและเราอะรู้ว่าเขาเป็นคนแบบไหนลูกเขาถึงเป็นแบบนี้มันคือการสะท้อนนะครับผมเขาเรียกว่ากฎของการ reflect คนบางครั้งเราจะรู้สึกดีก็ต่อเมื่อมีคนชมในสิ่งที่เราประคบประหงมมาอย่างดีนะฮะเช่นสมมติว่าพี่แฮมไม่มีลูกแต่พี่แฮมอะตั้งใจทำช่อง YouTube มากเลยตั้งใจทำทุกอย่างมากๆเลยหรือพี่แฮมอะรังสรรค์สิ่งหนึ่งขึ้นมาแบบด้วยความตั้งใจอ่ะแล้วมีคนหรือทำอาหารก็ได้และอร่อยและมีคนชมว่าอร่อยอ่ะครับผมคนที่จะได้รับคำชมนั้นนะครับบางทีมันคือพ่อแม่เราที่รู้สึกว่าฉันสอนสูตรลูกมาดีหรือใครก็ตามที่มันมีความ reflect กันนะแล้วว่าคนที่ถูก reflect อะครับมันจะเหมือนกับว่าเราไม่จำเป็นต้องชมเขาตรงๆเนาะแต่เราชมลูกเขาผ่านตัวชมลูกเขาเพื่อไปถึงตัวเขาก็ได้อะไรแบบนี้มันเขาเรียกว่ากฎการ reflect แล้วจะรู้สึกดีมากๆเลยเพราะว่าสิ่งที่เราเลี้ยงดูมาหรือสิ่งที่เราตั้งใจทำมาแล้วมันมีคนเห็นนะฮะลูกที่เราเลี้ยงดูมาอย่างดีมันกลายเป็นว่ามีคนเห็นว่าลูกเราเป็นคนอ่อนโยนมีคนมาเห็นว่าลูกเราเป็นคนใจดีซะเหลือเกินและได้มาบอกว่าคนที่ใจดีคนนั้นมาเกิดจากการที่เราเลี้ยงดูที่ดีอ่ะเข้าหาพ่อแม่แฟนเก่งไหมเก่งนะฮะแต่นั่นแหละบทนั้นมันคือบทที่เขารู้สึกคือน้องเขาเล่นกับบทของแบบนักแสดงผู้ใหญ่ที่เขาเก่งกว่าได้แบบถึงมากๆและเช่นกันจิมมี่เล่นในฉากนี้เนี่ยแต่คุยกับพ่อก็เป็นฉากที่ดีมากฉากนึงแล้วก็เล่นได้ถึงมากๆคือเขาตีความตัวละครได้ลึกแล้วก็คือเขาเข้าใจในตัวละครว่าตัวละครจะรู้สึกอย่างไรเมื่อเราชอบลูกชายเขาตัวละครจะรู้สึกยังไงเมื่อเรารู้สึกว่าเราเป็นลูกชายที่ถูกคาดหวังมาเสมอมาแล้วเขาตีความได้ดีมากๆและรับส่งกันดีไม่งั้นจะไม่มีน้ำตาเลยครับผมพี่เขาเล่นจนมีน้ำตาแล้วตัวจิมมี่เองก็คือส่งกันแบบมีน้ำตาไหลออกมาคือเก่งกันมากฉากนั้นเป็นฉากนึงที่พี่แฮมร้องไห้ไปตอนที่ดูอยู่ในฮอลล์เพราะมันนึกถึงตัวเองมากๆตัวเองเนี่ยเป็นคนที่พ่อคาดหวังมากๆคาดหวังสูงมากเป็นพี่ชายคนโตนะผมแล้วก็คาดหวังในทุกๆมิติเลยว่างั้นดีกว่าทุกวันนี้ก็ยังมีความคาดหวังอยู่แบบนั้นแต่โชคดีที่จิมมี่เขาได้คุยกับคุณพ่อในเวที่คุณพ่อเขาค่อนข้างจะคุยในแบบที่คนที่แบบคุยเข้าใจแล้วก็เข้าใจความรู้สึกของตัวเองมันจะต่างกับเราที่พ่อเราไม่ได้เป็นคนที่ละเอียดในความรู้สึกแบบนั้นแล้วก็อาจจะคุยในความโหมดแบบนี้ไม่ได้เราจะคล้ายๆกับจิมมี่
คล้ายๆกับตัวของหมอทัพในจังหวะที่ตัวของหมอทัพคุยกับตัวของอินทุว่าเขาเข้าใจแล้วทำไมพ่อเขาถึงอยากให้เขาเป็นหมอตอนแรกเขาคิดว่าเขาจะเป็นหมอเพราะว่าพ่อของเขาแต่ตอนนี้เขาอยากเป็นหมอเพราะตัวเขาเองมันคือโตมาแล้วเข้าใจเองว่าพ่อคาดหวังดีต่อเขาพี่แฮมอยู่ในโหมดแบบนั้นคล้ายๆกันคือเราโตมาด้วยความที่เราต้องเข้าใจด้วยตัวเราเองนะว่าพ่อเขารู้สึกยังไงกับเราแต่เราไม่มีโอกาสได้มาคุยกับพ่อแบบนี้หรอกเพราะว่าพ่อเขาคงไม่เข้าใจว่าเราจะคุยอะไรเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราคุยมันกลายเป็นเราทำสิ่งที่เป็นเรื่องใหญ่ผู้ใหญ่บางคนไม่ได้ชอบให้เรามาคุยในโหมดนี้นะฮะแต่เราต้องเข้าใจเขาเองว่าจริงๆลึกๆเขาก็หวังให้เราเข้าใจเขาแหละเราก็คงจะเป็นเหมือนกับหมอทัพที่เมื่อเราเกิดเรื่องเสียใจเราจะวิ่งไปหาแม่ก่อนเราจะเล่าให้แม่ฟังก่อนเพราะเราคิดว่าแม่จะรับฟังเราและพ่อเราก็อาจจะรู้สึกเหมือนกับที่พ่อหมอทัพรู้สึกก็ได้ว่าฉันทำไม่ดีหรือเปล่าหรือฉันเลี้ยงลูกไม่ดีหรือเปล่าลูกถึงไม่รักฉันก็อยากจะให้ลูกฉันรักฉันบ้างนะฉันก็อยากทำให้ลูกเห็นฉันบ้างพอพูดประโยคนี้มันนึกถึงพ่อพี่ทำเหมือนกันว่าบางครั้งพ่อรู้สึกว่าพ่อเขาจะแสดงความน้อยใจออกมาว่าเธอเป็นลูกแม่แหละเธอรักแม่เธอไม่รักฉันหรอกจริงๆมันอาจจะเกิดจากความรู้สึกแบบนี้ก็ได้เพราะเราแค่รู้สึกว่าเราไม่ได้เปิดเพื่อจะไปคุยกับเขาเราไม่รู้สึกว่าเราไม่ได้เปิดเพื่อจะเข้าไปหาเขาแต่อันนี้คือพูดในสิ่งที่มันเกิดก่อนนะหลังแต่มันมีช่วงหนึ่งช่วง2-3 ปีที่แล้วคือพี่แฮมเปิดทุกอย่างแล้วก็ค่อนข้างจะคุยกับเขาเคลียร์มากๆแล้วก็เป็นความแบบรู้สึกที่ดีต่อกันในครอบครัวมากๆและคือเข้าใจหมอทัพมากๆว่าการที่ได้คุยกันมันดีแค่ไหนนะก็เลยเป็นอีกซีนหนึ่งที่เราพี่แฮมชอบมากๆเหมือนกันแล้วรู้สึกว่ามันเป็นซีนที่สมมากๆมันมีท่อนหนึ่งไม่รู้ทุกคนจะเข้าใจหรือเปล่าที่เขาบอกว่ารู้ไหมขนาดแม่ยังไม่กล้าพูดแบบนี้กับพ่อเลยแต่อินกล้าพูดแบบนี้กับพ่อประโยคไหนรู้ไหมที่อินเขากล้าพูดกับพ่อแล้วพ่อรู้สึกว่ามันทำให้เขารู้สึกว่าบางครั้งเขาดูแลเขาจริงจังมากเกินไปหรือเปล่านั่นแหละฮะประโยคที่เขาเปิดใจพ่อก็คือต้นไม้บางทีมันสวยอยู่แล้วการที่มันสั้นกว่านี้นิดนึงมันอาจจะสวยก็ได้นะการที่ปล่อยให้มันการที่ไปตัดมันทิ้งมันอาจจะหมดสวยก็ได้เราไม่มีทางนิยามได้หรอกว่าความสวยนั้นคืออะไรเพราะมันอยู่ที่ตาเรามองแต่ บางครั้งความสวยนั้นน่ะมันอาจจะไม่ได้มีมาตรฐานเดียวมันยังมีอีกหลายๆความสวยอีกหลายแองเกิลให้เราเห็นนะครับผมแล้วมีหลายความสวยที่มันเป็นมุมมองอื่นๆอีกมากกว่านั้นที่เราคิดว่าเรารับรู้มันเป็นประโยคที่เปิดใจคุณพ่อนะว่าบางครั้งการที่เราตั้งมั่นหรือเพอร์เฟกต์บางอย่างจนเกินไปหรือตีกรอบบางอย่างมันจะเกินไปว่ามันต้องเป็นแบบนั้นน่ะมันกลับทำให้คนที่เรารักอาจจะไม่มีความสุขก็ได้เพราะมันอาจจะมีมุมอื่นๆที่ลูกเรามีความสุขก็ได้อย่างเช่นวันนี้ที่ลูกเรามีคนที่เขารักเขาก็มีความสุขเช่นกันไม่ใช่แค่มุมที่ลูกเราต้องแบบมีความก้าวหน้าในชีวิตมุมเดียวที่ลูกเราจะมีความสุขแล้วว่าอันนั้นแหละคือประโยคที่อินกล้าพูดกับพ่อตรงๆนะว่าบางครั้งความสวยงามมันก็ไม่ได้เป็นที่พ่อคิดเสมอไปแม่อาจจะไม่เคยพูดแบบนั้นก็ได้เพราะคิดว่าพ่อคิดถูกแล้วเสมอมาแล้วพอมันจบด้วยฉากนี้อีฉากที่ชอบก็คือนั่นแหละคือการที่บอกว่าเอาบทที่อยู่ในวิวรณ์มาว่าความตั้งมั่นที่ตั้งอยู่3 สิ่งนะก็คือความหวังใจความเชื่อแล้วก็ความรักและความรักยิ่งใหญ่ที่สุดเรารู้สึกว่าความรักยิ่งใหญ่ที่สุดจริงไหมก็อาจจะใช่เมื่อความรักมันก็ก่อเกิดหลายๆสิ่งแล้วก็เป็นพลังงานให้หลายๆคนมันขับเคลื่อนไปอะค่ะว่าเราจะเป็นใครในอนาคตบางทีมันก็ถูกผลักด้วยความรักจากครอบครัวความรักจากคนที่เรารักหรือความรักจากตัวเราเองนะฮะเป็นตัวผลักดันในหลายอย่างให้เราได้เจอในสิ่งที่มันดีขึ้นแล้วรู้สึกว่าเรื่องมันมีความกลมแล้วก็มีความน่ารักมากหรือฉากที่แบบเธอไม่คิดจะมีฉากแบบนี้เนาะมีความเป็น AV สูงมากนะที่อารมณ์เหมือนแฟนกำลังคุยงานอยู่แล้วก็จะมีอะไรกับแฟนอย่างเงี้ยโอ้โหถึงขั้นลวงเข้าไปในข้างในคือไม่รู้ว่าในบทมีหรือว่าอิมพรไวส์นะแต่คือแบบเล่นได้ถึงใจมากแล้วเข้าใจเลยเพราะรู้สึกบางทีเราเป็นคนที่ว่างงานน้อยมากเพราะพี่แฮมทำงาน7 วันเนี่ยทำไปแล้ว6 วันบางทีวันหยุดน้อยมากนะฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าบางทีเรามีวันหยุดเราก็อยากอยู่กับแฟนของเราไม่อยากให้แฟนเราไปยุ่งกับใคร แล้วก็เป็นแบบคล้ายๆหมอทัพเลยคืออยากให้โฟกัสที่เราคนเดียวเข้าใจมากๆแล้วก็เป็นอะไรที่รู้สึกแบบแต่ก็ไม่ถึงขนาดที่แบบว่าต้องแบบมีอะไรทั่วบ้านขนาดนี้นะนี่มันก็ข้างรักเกินไปหมอทัพคือหมอทัพพออยู่กับน้องอินมีความเป็นเด็กสูงเลยเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ทำให้หลายคนติดแล้วก็น่ารักแล้วก็เป็นตัวละครหนึ่งที่แบบบางทีนะก็ทำให้เรากลายเป็นไม่กล้ามีความรักนะเพราะว่าอยากมีความรักกับหมอทัพเพราะว่ากลัวจะไม่ได้แฟนกับหมอทัพแล้วตอนนี้ที่นะการมีแฟนคือตอนนี้เงื่อนไขในการมีแฟนมันสูงมากเพราะมีหมอทัพเป็นตัวอย่างมีแฟนยากขึ้นไปอีกนะฮะโดยรวมแล้วซีรีส์เรื่องนี้อาจจะไม่ใช่ซีรีส์ที่พูดไงดีนะมันมี
ข้อดีข้อเสียปะปนกันไปมันไม่ใช่ซีรีส์ที่มันดีที่สุดแต่มันเป็นซีรีส์ที่มันถูกจริตเราที่สุดครับมันเป็นซีรีส์ที่เราทำให้เรามีความสุขที่สุดในคืนวันอาทิตย์เลยก็คิดว่าอาทิตย์หน้าไม่มีอะไรดูแล้วจะอยู่ยังไงเนี่ยฉันแบบโหเสียใจมากฉันอยากดูอีกเดี๋ยวคงต้องไปฮิวใจด้วยแฟนปาร์ตี้พรุ่งนี้หรือไม่ก็ไปดูแฟนคอนนะฮะแต่รู้สึกคือแบบมันทำให้คิดถึงตัวละครตัวนี้มากๆแล้วก็มีความสุขมากที่ได้ดูทุกครั้งคาดหวังในปีหน้าแล้วว่าจิมมี่ซีเจรับบทไหนแล้วก็คาดหวังว่าพี่จ๋าจะทำบทแบบไหนออกมาอีกนะฮะเรื่องไหนที่พี่จ๋าจะไปดูแลอยากจะรอติดตามต่อไปว่าเรื่องพี่จ๋าเรื่องนั้นจะเป็นใครถือว่าเราดูเรื่องนี้แล้วแฮปปี้มากๆมีความสุขมากแล้วมันตรงจริตพี่ด้วยไงพี่ก็เป็นหมอดูด้วยส่วนหนึ่งนะขาหนึ่งพี่ก็เป็นขาที่เป็นขาอาชีพหนึ่งในของพี่ก็คือเป็นหมอดูถูกไหมแล้วพอเราดูซีรีส์หมอดูมันก็รู้สึกว่ามันก็เข้ากับเรามากๆเนาะทำนายไพ่อะไรเงี้ยมันได้เลยนะเดอะเวิลด์อ่านความหมายฉันงงมากกับการที่หมอมีแฟนเป็นหมอดูแล้วก็คือเก่งกันอ่านไพ่ขึ้นมาทันทีแล้วอ่านถูกด้วยนะใช่ด้วยนะอ่านเก่งซะด้วยถือว่าโดยรวมแล้วเป็นอะไรที่แบบมันทำให้เราเรื่องไงเดียมันทำให้เรารู้สึกว่ามันเติมเต็มแล้วกันมันในช่วงเวลาที่คนมันเบื่อมันเซ็งมันมีเรื่องให้หนักอยู่แล้วอะเรามาดูเรื่องนี้มันทำให้มันฟูลฟิลเราในหลายๆแง่มุมมากแล้วมันก็ให้ข้อคิดเราเยอะมากๆมันแฝงด้วยรายละเอียดดีเทลของการที่เราทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นรักครอบครัวมากขึ้นแล้วก็กล้าที่จะเสี่ยงกับอะไรบางอย่างมากขึ้นเพื่อให้ได้สิ่งบางอย่างที่เราตั้งใจให้มันได้มาถือว่าเป็นซีรีส์ที่เอาพูดง่ายๆแล้วกันคุณภาพแล้วกันมันอาจจะแบบในเรื่องของการแข่งขันเรายังวัดไม่ได้นะว่าเขาจะไปแข่งกับใครแต่เราเชื่อว่ามันเป็นซีรีส์ที่คุณภาพมากพอและนักแสดงก็มีความสามารถพอที่จะเข้าชิงรางวัลได้เลยนะฮะถือว่าเป็นอีกซีรีส์ที่แบบเก่งมากเราว่ามันกลับซีรีส์เนี่ยทำให้คนรู้จักนักแสดงมากยิ่งขึ้นแล้วก็รู้จักความน่ารักของจิมมี่ซีแล้วก็น้องๆคนอื่นมากขึ้นไปอีกนะฮะก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกในโปรเจกต์อื่นต่อไปในอนาคตวันนี้น่าจะประมาณนี้เนาะแล้วรู้สึกว่าทุกคนดูก็คงเข้าใจแล้วก็หวีดกันเต็มที่อยู่แล้วนะเรื่องไพ่ EP นี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะผมก็ค่อนข้างจะตายตัวมีความสุขแล้วกันนะฮะกับซีรีส์เรื่องนี้ดูแล้วก็อิ่มเอมวนๆดูแบบนั้นไปครับเดี๋ยวรอต่อไปว่าเขาจะเอาเรื่องไหนมาแทนเรื่องนี้นะกับทำนายทายทับครับ My Magic Prophecy บอกว่าทุกคนจะมีความสุขเช่นกันเนาะที่อยู่กับพี่แฮมมาตลอด6 สัปดาห์แฮปปี้มากๆกับการได้ติดตามนะครับผมแล้วก็ฟังฟีดแบ็กจากทุกคนมาเขียนคอมเมนต์ให้กันในช่องแดงนะฮะช่อง reaction ช่องนี้ขอบคุณมากๆมีความสุขมากจริงๆนะเดี๋ยวคงได้เจอกันอีกในโปรเจกต์อื่นต่อไปในอนาคตนะครับผมแล้วก็พี่แฮมมีอีกช่องทางนึงคือช่องทาง TikTok อะไรที่อัปเดตไวๆอยู่ใน TikTok นะครับผมสามารถติดตามกันได้ Ham ATH Channel HAM ATH Channel พิมพ์ไปได้เลยนะผมใน TikTok เจอทันทีแน่นอนโอเคก็ถือว่าส่งตัวละครครับแต่ไม่ส่งนักแสดงแล้วกันนะฮะจิมมี่ซีอยู่กับเราไปอีกนานแล้วก็คงได้เห็นผลงานอื่นๆของน้องๆที่มีคุณค่าและก็คิดว่าเหมาะกับน้องๆในบทอื่นๆต่อไปในอนาคตนะคะก็หวังว่าจะได้เห็นกันนะฮะในไลน์อัพ2026 ปีนี้ลุ้นแล้วว่าน้องจะเล่นเรื่องแบบใดเรื่องแบบไหนแต่คิดว่าความสามารถทางการแสดงเขาว่าเล่นได้หมดเลยเล่นได้หมดจริงๆโอเคงั้นวันนี้ขอบคุณอีกครั้งครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามที่สิ่งทางทุก Instagram Twitter และก็ Facebook นะฮะวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย